ลึกเข้าไปในใจกลางป่าหมอกกลืนวิญญาณป่าต้องห้ามที่ไร้ซึ่งแสงตะวันสอดส่องมีสถานที่แห่งหนึ่งที่แม้แต่สัตว์ป่าก็ยังไม่กล้าเหยียบย่างกลายเข้าใกล้นั่นคือถ้ำอาถรรพ์ที่นั่นไม่ได้ว่างเปล่าแต่มันคือคุกศิลาเวทศักดิ์สิทธิ์ที่กักขังฝันร้ายของมวลมนุษย์นั่นคืออสุราธมิฬอสูรร้ายที่มีอายุยืนยาวนับพันปีมันถูกจองจำไว้ด้วยมนตราศักดิ์สิทธิ์ของมหาจอมเวทแห่งตระกูลสิงขรการเวลาล่วงเลยผ่านไปนับพันปีเสียงหยดน้ำตกกระทบพื้นถ้ำช้าๆจู่ๆเสียงแผ่นดินไหวเบาๆและเสียงรอยร้าวของหินแกรกแกรกเพลงมนตราที่เคยแข็งแกร่งดังภูผาเริ่มเสื่อมถอยตามกาลเวลาที่ผันผ่านและในคืนที่พระจันทร์สีเลือดที่เปล่งประกายเต็มดวงกลางท้องฟ้าอันมืดมิดศิลาอาถรรพ์ที่สะกดวิญญาณร้ายก็แตกสลายเสียงกำรามดังกึกก้องกังวานสั่นสะเทือนไปทั้งป่ากว้างเสียงกระพือปีกและเงาดำพุ่งทะยานออกจากปากถ้ำดวงตาสีแดงฉานเบิกกว้างขึ้นในความมืดกลิ่นอายความตายแผ่ซ่านไปทั่วทุกอนูอสุรากมิฬสูดลมหายใจเฮือกแรกในรอบพันปีร่างกายที่เคยเหี่ยวแห้งเริ่มพองโตกรงเล็บที่แหลมคมขูดขีดไปกับผนังถ้ำจนเกิดประกายไฟมันไม่ได้หลุดพ้นออกมาเพื่อแสวงหาอิสรภาพแต่มันออกมาเพื่อทวงแค้นสิงขรไอ้มหาจอมแวดเท่าข้าจะฉีกเนื้อเถือหนังมวลหมู่ญาติมิตรของเจ้าข้าจะดื่มกินสายเลือดของเจ้าจนหยดสุดท้ายด้วยสัญชาตญาณแห่งอสูรมันสัมผัสได้ถึงเศษเสี้ยวของสายเลือดตระกูลสิงขรที่ยังหลงเหลืออยู่กลิ่นหอมหวานของความแค้นลอยมาตามสายลมมันพุ่งทะยานแหวกม่านหมอกมุ่งหน้าไปสู่หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลออกไปตรงเชิงเขานักคฤหาสน์เก่าแก่ท้ายหมู่บ้านรุตชายหนุ่มผู้เป็นทายาทสายตรงคนสุดท้ายของตระกูลสิงขรกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่หน้าแท่นบูชาบรรพบุรุษเขารู้ดีว่าวันนี้ต้องมาถึงบันทึกโบราณของตระกูลได้เตือนไว้เสมอว่าผนึกพันปีมีวันเสื่อมคลายและมันคือคืนนี้คืนที่ผนึกอาคมเสื่อมและวิญญาณร้ายจะหลุดจากการจองจำและเขาคือสิ่งแรกที่มารร้ายนึกถึงในฐานะทายาทคนสุดท้ายของจอมเวทที่เป็นผู้จองจำมันเสียงลมพายุพัดกระแทกหน้าต่างอย่างรุนแรงปั้งบานประตูไม้แตกกระจายหมอกสีดำทะลักทลายเข้ามาในห้องโถงพร้อมกับร่างมหึมาของอสุราธมิฬที่ก้าวเข้ามาอย่างเชื่องช้าดวงตาสีแดงฉานจดจ้องไปที่ชายหนุ่มร่างเล็กตรงหน้ามันแสยะยิ้มอย่างสมเพชช่างหน้าขันลักทายาทคนสุดท้ายของไอ้เท่าสิงขรที่ยิ่งใหญ่กลับเป็นเพียงมนุษย์อ่อนแอไร้ค่าแค่นี้งั้นหรือปู่ทวดของเจ้าคงดิ้นรนทุรนทุรายอยู่ในนรกหากรู้ว่าสายเลือดของมันต้องสิ้นลงด้วยน้ำมือของข้าในคืนนี้รุตค่อยๆลืมตาขึ้นในตาของเขาไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่น้อยเขาลุกขึ้นยืนอย่างสง่าผ่าเผยเผชิญหน้ากับอสูรร้ายที่สูงใหญ่กว่าเขานับ3 เท่ารุตกล่าวด้วยเสียงราบเรียบนิ่งสงบว่าบรรพบุรุษของข้าไม่ได้กักขังเจ้าไว้เพราะข้าคิดจะฆ่าเจ้าไม่ได้แต่ท่านขังเจ้าไว้เพื่อรอเวลาให้สิ่งนี้ถือกำเนิดขึ้นต่างหากหลังจากรุตกล่าวจบเสียงสวดมนต์คาถาศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อยๆดังขึ้นจากชายหนุ่มอสุราร้ายขมวดคิ้วด้วยความสับสนแต่มันไม่รอช้ากรงเล็บสีดำทะมึนตวัดวูบหมายจะบั่นคอทายาทหนุ่มให้ขาดสะบั้นในคราเดียวทว่า
ก่อนที่กรงเล็บมัจจุราชจะสัมผัสผิวหนังทายาทหนุ่มรุธกลับใช้กรีดสั้นกรีดลงบนฝ่ามือของตนเองเลือดสีแดงสดหยดลงบนพื้นหินแต่แทนที่มันจะเป็นเพียงเลือดธรรมดามันกลับเปล่งแสงสีทองสว่างจ้าบังเกิดเป็นอักขระเวทศักดิ์สิทธิ์ที่ลุกลามไปทั่วทั้งคฤหาสน์ราวกับตะข่ายเพลิงนี่คือความลับที่อสุราธมินไม่เคยรู้บรรพบุรุษตระกูลสิงขรไม่ได้เพียงแค่สืบทอดสายเลือดแต่พวกเขาใช้เวลา1,000 ปีในการหลอมรวมสายเลือดของตนเองกับพลังแห่งแสงสุริยันทำให้ทายาทรุ่นหลังไม่ได้มีแค่เวทมนต์แต่เลือดของพวกเขาคืออาวุธสังหารอสูรที่ทรงพลังที่สุดอสูรร้ายตกใจและเจ็บปวดจากเพลิงอาคมที่ร้อนแรงดั่งแสงอาทิตย์มันร้องโหยหวนอย่างทรมานสุดแสนจะขาดใจนี่มันแสงตะวันเป็นไปไม่ได้เลือดของมนุษย์สวะอย่างพวกเจ้าทำไมถึงแสงสีทองจากอักขระเลือดพุ่งเข้าพันธนาการร่างของอสูรร้ายมันแผดเผาผิวหนังสีดำทะมึนของมันราวกับเหล็กหลอมเหลวอสุราธมินดิ้นทุรนทุรายพยายามใช้พลังความมืดต่อต้านแต่อนิจจาพลังมืด1,000 ปีหรือจะสู้แสงสว่างบริสุทธิ์ที่ถูกควบแน่นมันนับ10 ชั่วอายุคนรุธเดินเข้าไปใกล้อสูรที่กำลังร่วงลงคุกเข่าเขาชูกริดสั้นที่อาบด้วยเลือดสีทองขึ้นเหนือหัวพร้อมกล่าวด้วยเสียงอันหนักแน่นว่าความแค้น1,000 ปีของเจ้าสิ้นสุดลงตรงนี้จงกลับคืนสู่ความว่างเปล่าเสียเถิดเสียงกรีดแทงทะลุเนื้อฉึกตามด้วยเสียงกรีดร้องครั้งสุดท้ายที่ค่อยๆเลือนหายไปกลายเป็นเสียงลมที่พัดขี้เอ้าปลิวหายไปในสายลมแสงสว่างวาบกลืนกินความมืดมิดจนหมดสิ้นร่างของอสูร1,000 ปีที่เคยน่าเกรงขามแตกสลายกลายเป็นเพียงแค่เท่าธุลีที่ปลิดปลิวไปตามสายลมยามค่ำคืนหมอกดำในป่าต้องห้ามค่อยๆจางหายไปแสงจันทร์นวลกลับมาสาดส่องลงบนโลกอีกครั้งรุธปาดเลือดที่มุมปากเขามองออกไปนอกหน้าต่างดูท้องฟ้าที่กำลังจะรุ่งสางการจองจำได้สิ้นสุดลงแล้วไม่ใช่เพียงแค่อสูรแต่รวมถึงภาระหน้าที่อันหนักอึ้งของตระกูลสิงขรที่บัดนี้ได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง